เราจะใช้เพลนนะคะในการทำนะก็เดี๋ยวไปที่ Font View นะคะหลังจากนั้นก็ลากมาได้เลยก็คลิกขวาออกนะคะแล้วก็กลับไปปรับที่ Modify นะถ้าจะซ่อนกริดลายพวกนี้ออกก็กด G ได้เลยนะคะทีนี้ความสูงเดี๋ยวจะใส่เป็น3แล้วก็ความกว้างเนี่ยก็สัก2นะคะแล้วก็ทีนี้เราจะมาใส่ที่ Segment เพิ่มนะก็เดี๋ยวมาใช้ Box ในการช่วยนะคะก็ลากมาแล้วก็ดูระยะนะสักจุด2คูณจุด2ถ้าเราอยากได้ตัว Box ที่มันพอดีกันนะคะเราก็ใช้หน่วยให้มันลงตัวนะคะทีนี้เราก็มาใส่ Segment ได้เลยก็จะได้15คูณ10แบบนี้นะหลังจากนั้นนะคะก็เดี๋ยวทำการ Edit Poly ได้เลยนะก็มาที่ Modify List นะคะแล้วก็เลือก Edit Poly นะคะมันจะอยู่ตรงนี้คลิกได้เลยหลังจากนั้นนะคะตรงนี้ Edge ตรงนี้ที่ Selection นะลากเลยแล้วก็ Create Shape หลังจากนั้นก็ออกก่อนนะคะแล้วก็เลื่อนมาได้เลยใช้ F3 ช่วยนะเราก็จะได้เส้นแล้วเรียบร้อยนะคะในลักษณะแบบนี้ทีนี้ให้เรามาใส่ตัวความหนากันนะคะก็มาที่ Modify นะแล้วก็ที่ Rendering นะคะก็คลิกที่ Enable ทั้ง2เลยนะหลังจากนั้นเราจะใช้ตัวนี้นะคะคลิกนะคะมันก็จะได้รูปทรงแบบนี้ทีนี้ความหนาของมันเนี่ยลองกด P ช่วยดูนะคะอันนี้คือความหนาอันนี้สามารถปรับเพิ่มลดได้เลยนะก็จุด15ทีนี้ก็ในส่วนของตัวนี้นะคะก็คือขอบนั่นเองขอบเราอยากให้มันกว้างเท่าไหร่เราก็ใส่ไปจุด1มันก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะทุกอย่างเท่ากันอยู่นะพยายามใส่ให้เซกเมนต์เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากันนะคะให้ตัวเลขเนี่ยมันลงตัวนะทีนี้เดี๋ยวลองเช็คดูว่ามันเป็นจุด1ไหมนะคะก็ใช้ Box นะคะลากได้เลยจุด1แล้วก็ตามขอบพวกนี้นะคะมันก็จะเป็นจุด1ทุกอย่างเท่ากันทั้งหมดนะโอเคก็พวกนี้นะคะเราก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้นะที่ Modify นะคะเปิด Enable ให้เรียบร้อยแล้วเราก็ปรับตรงนี้เพิ่มเติมได้อยากได้เล็กได้ใหญ่เราก็ใส่ไปเลยหรือว่าไปเพิ่มที่ Segment ก็ได้นะคะก็เดี๋ยวสักจุดหนึ่งเรียบร้อย